สงสัยกันไหมครับว่าทำไมธนาคารแห่งประเทศไทยถึงไม่ออกใบอนุญาตโบรกเกอร์สำหรับตลาดซื้อขายอัตราแลกเปลี่ยนสักทีเรื่องนี้ไม่รู้ไม่ได้เลยครับเพราะเรื่องเงินเรื่องใหญ่สวัสดีครับผมเคนจาก Money Buffalo นะครับก่อนจะไปชมคลิปกันต่อฝากกดไลค์กดแชร์ Money Buffalo ให้กันด้วยนะครับซึ่งถ้าเกิดจะตอบคำถามให้ได้นะครับว่าทำไมปัจจุบันตอนนี้ทางธนาคารแห่งประเทศไทยของเรานะครับยังไม่มีการออกใบอนุญาตให้กับโบรกเกอร์ซื้อขายสกุลเงินตราต่างประเทศเลยเนี่ยเราก็ต้องย้อนเรื่องนี้ครับไปตั้งแต่ก่อนวิกฤตปี 40 เลยครับหรือว่าที่เราจะคุ้นชื่อว่าวิกฤตต้มยำกุ้งที่เราเป็นเจ้าภาพนั่นเองครับซึ่งถ้าเกิดช่วงเวลาตอนนั้นนะครับถ้าบอกว่าเราบริหารค่าเงินผิดพลาดจนเป็นต้นเหตุให้เราถูกโจมตีค่าเงินจนทำให้ระบบการเงินของประเทศเราเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมืออีกแบบนึงจนถึงทุกวันนี้เนี่ยก็ไม่ใช่เรื่องที่เกินไปเลยนะครับในช่วงเวลาก่อนเกิดวิกฤตปี 2540 นะครับในช่วงก่อนหน้านั้นสักประมาณ 10-15 ปีนะครับมันจะเป็นช่วงเวลาที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับเศรษฐกิจดีมากๆนะครับดีที่แบบว่าสร้างอะไรก็ขายได้ผลิตอะไรก็ขายได้นะครับแต่ว่าพอเศรษฐกิจมันดีมากๆเนี่ยญี่ปุ่นเขาก็เลยเริ่มคิดและก็พิจารณาเรื่องการย้ายฐานการผลิตนั่นเองครับเพราะว่าการที่จะผลิตสินค้าอยู่ในประเทศและเศรษฐกิจดีค่าเงินแข็งมันทำให้ต้นทุนในการผลิตสูงสินค้าของญี่ปุ่นสูงมากขึ้นเขาเลยต้องหาทางเลือกในการยกย้ายฐานการผลิตนั่นเองครับช่วงเวลานั้นสักประมาณปี 2525 ช่วงนั้นนะครับประเทศไทยเราจะมีโครงการแบบมหาบิ๊กโปรเจกต์ตัวหนึ่งนะครับที่ชื่อว่า Eastern Seaboard ที่เป็นรากฐาน EEC ณ ปัจจุบันตอนนี้เนี่ยแหละครับซึ่งโครงการนั้นก็ชัดเจนมากๆนะครับเพื่อเป็นโครงการเป็นแมกเนตดึงดูดให้ต่างชาติครับเข้ามาลงทุนตั้งฐานการผลิตในประเทศไทยซึ่งแน่นอนครับว่ามันก็ประจวบเหมาะกับที่ญี่ปุ่นกำลังมองหาพอดีญี่ปุ่นก็เลยโยกฐานการผลิตเข้ามาในประเทศไทยในช่วงเวลานั้นด้วยนั่นเองครับซึ่งอีกเหตุผลหนึ่งที่ไม่พูดไม่ได้เลยนะครับที่ญี่ปุ่นตัดสินใจเลือกเราเป็นฐานการผลิตเนี่ยเพราะว่าเราเปิดเสรีทางด้านการเงินครับญี่ปุ่นสามารถโอนเงินลงทุนเข้ามาพอได้กำไรก็สามารถโอนกลับไปได้แบบไม่มีเงื่อนไขใดๆนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับหลายๆประเทศในช่วงเวลานั้นเนี่ยก็ยังต้องมีการรายงานมีการกำหนดอะไรต่างๆมากมายไม่ได้เปิดเสรีเท่ากับประเทศไทยนะครับหวยก็เลยลงที่ประเทศไทยนั่นเองครับซึ่งแน่นอนนะครับในช่วงเวลานั้นเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่ประเทศไทยเราค่อนข้างเนื้อหอมนะครับมีหลายๆคนหลายๆประเทศนะครับเข้ามาตั้งฐานการผลิตแน่นอนเมื่อเข้ามาตั้งฐานการผลิตก็ต้องการใช้เงินกู้ถูกไหมครับแล้วพอเขาต้องการเงินกู้ทุกคนก็แห่กันกู้เงินครับทีนี้พอมีความต้องการในการกู้เงินเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับด้วยกฎของดีมานด์กับซัพพลายเลยครับทุกคนในเรื่องของการกู้ยืมเงินเนี่ยดีมานด์และซัพพลายตัวแทนของมันของราคาก็คือดอกเบี้ยนั่นเองครับพอมีคนต้องการกู้มากขึ้นเรื่อยๆมันทำให้ดอกเบี้ยเงินกู้ในประเทศไทยนะครับเพิ่มสูงมากขึ้นเรื่อยๆนะครับถ้าเกิดถามว่าสูงขนาดไหนนะครับก็ระดับ 15% บวกๆขึ้นไปเลยครับเมื่อเปรียบเทียบกับณปัจจุบันตอนนี้ถ้าเกิดสินเชื่อแบบมีหลักประกันเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณสัก 3-5% เท่านั้นเองซึ่งพอดอกเบี้ยมันสูงแบบนี้นะครับมันอาจจะทำให้การลงทุนสะดุดได้จุดเริ่มต้นของวิกฤตเริ่มต้นจากตรงนี้เนี่ยแหละครับในช่วงปีประมาณปี 2535 นะครับพอเวลามีเงินไหลเข้ามามากๆแต่ว่าเงินกู้เนี่ยครับมันเริ่มน้อยลงมันเริ่มหมดดอกเบี้ยมันเริ่มแพงนะครับเราก็เลยคิดว่าถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปเนี่ยมันอาจจะทำให้การลงทุนของต่างชาติสะดุดได้เพราะเขาเข้ามาแล้วเขากู้ไม่ได้หรือดอกแพงมากเขาก็จะไม่กู้ถูกไหมครับดังนั้นครับประเทศไทยเราก็จัดตั้งสิ่งหนึ่งขึ้นมาครับที่ชื่อว่า BIBF หรือว่าชื่อเต็มของมันก็คือ Bangkok International Banking Facility ครับซึ่งจุดประสงค์ในการจัดตั้ง BIBF ขึ้นมานะครับก็คือเหมือนกับเป็นประตูบานหนึ่งที่เปิดให้กับทุกคนนะครับสามารถไปกู้เงินจากต่างประเทศได้เพราะในช่วงเวลานั้นนะครับเงินกู้จากต่างประเทศเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสัก 6-8% ประมาณนี้นะครับเมื่อเปรียบเทียบกับในประเทศอยู่ที่ 15-20% เนี่ยคนก็เลยแห่ไปกู้เงินจากต่างประเทศกันเต็มที่ซึ่งอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่มันประจวบเหมาะมากๆและเป็นปัจจัยหนึ่งที่มันทำให้เกิดวิกฤตเลยนะครับก็คืออัตราแลกเปลี่ยนของเราในช่วงเวลานั้นนะครับใช้นโยบายแบบคงที่นั่นเองครับก็คือ$1แลกได้25 บาทหรือว่า25 บาทแลกกลับก็จะได้$1เสมอครับทีนี้ครับพอมันฟิกซ์แบบนี้การแลกเงินเนี่ยแลกแบบนี่เหมือนแลกบุฟเฟ่เลยครับทุกคนจะเข้าจะออกเท่าไหร่ก็มั่นใจได้ว่า1:25 25:1แน่นอนครับพอเป็นแบบนี้นะครับทุกอย่างก็เลยลงตัวเงินก็เลยไหลเข้าออกกันอย่างสนุกสนานเศรษฐกิจหมุนอย่างรุนแรงคนขยันลงทุนกู้จากต่างประเทศมาลงทุนได้อย่างสบายๆเลยครับเพราะว่าไม่ต้องปวดหัวค่าเงินเหมือนณปัจจุบันตอนนี้ที่แลกทีนึงก็ต้องถามเรททีนึงครับสมัยก่อนไม่ต้องเลยครับทุกคนซึ่งในช่วงเวลานั้นครับทุกคนย้อนกลับไปหรือว่าถ้าเกิดใครที่มีคุณพ่อคุณแม่ยุคเบบี้บูมเมอร์หรือว่า Gen X ที่เพิ่งเริ่มต้นทำงานก็ได้ครับเกิดเราไปถามท่านๆดูนะครับทุกคนก็จะรู้เลยว่าช่วงนั้นเศรษฐกิจดีมากเศรษฐกิจหมุนทุกคนมีงานทุกคนมีเงินถูกไหมครับแล้วด้วยอัตราแลกเปลี่ยนที่มันฟิก1:25เนี่ยมันก็เลยทำให้คนไทยเรานะครับนำเข้าของมาแบบกระจุยกระจายเลยครับช่วงนั้นแบรนด์เนมลืมเลยครับทุกคนสามารถซื้อแบรนด์เนมได้เพราะว่าของมันดูถูกลงนะครับเมื่อเทียบกับเศรษฐกิจที่มันเติบโตในประเทศไทยนั่นเองครับซึ่งแน่นอนครับว่าคนรวยนะครับรวยมันได้ถึงจุดหนึ่งบริโภคได้ถึงจุดหนึ่งครับพอเงินมันเหลือมากๆเงินมันก็จะเริ่มไหลเข้าสู่ตลาดการลงทุนนั่นเองครับซึ่งจะเรียกว่าการลงทุนมันก็อาจจะไม่ถูกสักทีเรียกว่าเก่งกำไรซะดีกว่านะครับช่วงนั้นเพราะว่าสินทรัพย์ทุกชนิดเลยครับไม่ว่าจะเป็นหุ้นที่ดินนะครับลองคิดดูนะครับว่าก่อน40เนี่ยประเทศไทยเรานะครับในตลาดหุ้นเนี่ยมีหุ้นไม่กี่ตัวนะครับแต่สามารถลากดัชนีนะครับจากแถว100 กว่าจุด200 จุดเนี่ยขึ้นไป 1,500 1,600 ประมาณ 7-8 เท่าตัวครับทุกคน
ในขณะที่หุ้นมีอยู่ไม่กี่ตัวนะซึ่งเทียบปัจจุบันตอนนี้มีหุ้นเกือบ900ตัวนะครับตลาดหุ้นยังอยู่แค่1,300 1,400เองทุกคนลองคิดดูว่ามันฟองสบู่ขนาดไหนแล้วในโหมดของการลงทุนนะครับมันก็ยังมีท่าง่ายๆสำหรับคนที่ไม่อยากรับความเสี่ยงด้วยนะครับอย่างที่ผมเล่าไป BIVF สามารถไปกู้เงินได้ดอกเบี้ยประมาณ 6% ถูกไหมครับแต่ธนาคารในประเทศไทยเรานะครับให้ดอกเบี้ย 15% มันก็เลยเกิดการที่คนนะครับแลกเงินไปกู้ในต่างประเทศ 6% แล้วมาฝากในประเทศ 15% ด้วยอัตราแลกเปลี่ยนที่มันคงที่นะครับแลกเข้าแลกออกเมื่อไหร่ก็1เท่ากับ25ดังนั้นก็เปรียบเสมือนกับการที่เรากินส่วนต่างของดอกเบี้ยฟรีๆประมาณ 9% เลยครับเรียกว่าเป็นฟรีมันนี่ในช่วงเวลานั้นเลยครับพอมาถึงตรงนี้ทุกคนก็คิดว่าทุกอย่างมันก็ดูดีถูกไหมครับแต่ผมบอกเลยนะครับว่างานเลี้ยงต้องมีวันเลิกราเสมอครับซึ่งเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่ราคาแซงมูลค่าไปมากๆนะครับเราจะเรียกสภาวะนั้นว่าฟองสบู่นั่นเองครับและอย่างที่ผมเล่าไปช่วงก่อนหน้านะครับว่าในช่วงเวลานั้นเนี่ยเรามีการนำเข้าอย่างต่อเนื่องเป็น importer เลยนะครับประเทศไทยในช่วงเวลานั้นพอเรานำเข้ามากๆมันก็จะเปรียบเสมือนกับคนคนหนึ่งนะครับที่มีเงินอยู่แหละแต่ว่าใช้จ่ายมากกว่ารายได้ที่หามาได้ในระยะสั้นๆมันก็อาจจะพอไหวเงินเก็บล่อยหลอไปเรื่อยๆนะครับแต่ในระยะยาวๆนะครับวินัยทางการคลังเสียแน่นอนครับซึ่งจุดตายมันเริ่มจากตรงนี้แหละครับพอต่างชาติเห็นแบบนั้นพอเริ่มมาลงทุนเริ่มมีกำไรนะครับคนที่เข้ามาลงทุนก็เริ่มขนเงินกลับไปเรื่อยๆขนไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับพอขนไปเรื่อยๆปุ๊บแลกจากเงินบาทเป็นดอลลาร์ถูกไหมครับเงินดอลลาร์ในคลังก็ถูกเปลี่ยนเป็นเงินบาทและเงินดอลลาร์ก็เหลือน้อยลงเรื่อยๆเหลือน้อยลงเรื่อยๆเลยครับซึ่งในช่วงเวลานั้นนะครับทางธนาคารแห่งประเทศไทยเนี่ยก็ต้องใช้ทุนสำรองนะครับเข้ามาเพื่อคงอัตราแลกเปลี่ยนที่25 บาทเท่ากับ1ดอลลาร์ให้ได้นะครับนั่นแหละครับเป็นเหตุผลว่าพอปล่อยให้แลกไปเรื่อยๆเงินมีแต่ไหลออกเงินดอลลาร์หมดคลังเมื่อไหร่พอไม่มีให้แลกปุ๊บมันก็ต้องปล่อยลอยตัวเหมือนที่เราเห็นข่าวนั่นเองครับสำหรับใครที่ฟังมาถึงตรงนี้นะครับอยากจะรบกวนทุกคนจริงๆครับให้กด Subscribe กันให้นิดนึงนะครับเพราะจากข้อมูลหลังบ้านที่ผมไปดูมา 90% นะครับของคนที่ดูคลิปของผมเนี่ยคือยังไม่ได้กด Sub กันเลยยังไงอยากให้กด Sub เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับซึ่งถ้าเกิดจะสรุปจากวิกฤตปี 40 นะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับก็ต้องบอกว่าประเทศไทยเรานะครับดำเนินนโยบายแบบที่เรียกว่า impossible trinity หรือว่า3สิ่งที่ไม่ควรทำพร้อมกันเด็ดขาดเลยครับเรื่องแรกนะครับก็คือกำหนดอัตราแลกเปลี่ยนแบบคงที่เรื่องที่2นะครับคือเปิดให้มีการเคลื่อนย้ายเงินทุนแบบเสรีเรื่องที่3นะครับคือการกำหนดนโยบายการเงินแบบอิสระนั่นเองครับซึ่งโดยปกติณปัจจุบันตอนนี้นะครับหลายๆประเทศไม่ว่าจะเป็นยุโรปจีนหรือประเทศไทยเราเองเนี่ยครับมักจะเลือกใช้แค่2อย่างนะครับไม่มีประเทศไหนตอนนี้ใช้3อย่างพร้อมๆกันนะครับซึ่งอย่างยุโรปนะครับตอนนี้เขามีการใช้อัตราแลกเปลี่ยนแบบคงที่แล้วก็เปิดให้โยกย้ายเงินทุนแบบเสรีได้นะครับมันก็เลยทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่ายูโรโซนขึ้นมาประเทศที่อยู่ในยูโรโซนเนี่ยจะใช้ยูโรเหมือนกันนะครับแล้วก็สามารถโยกย้ายเงินไปมาในระหว่างประเทศยูโรของเขาได้แต่สิ่งที่ต้องแลกมานะครับก็คือคนที่อยู่ในยูโรโซนหรือว่าอยู่ในยุโรปทั้งหมดนะครับจะไม่สามารถกำหนดนโยบายการเงินของตัวเองได้ต้องใช้ ECB นโยบายธนาคารกลางและใช้พร้อมกันทั้งหมดนะครับเพราะว่าถ้าเกิดดิฟกันเมื่อไหร่ทุกคนลองคิดดูนะครับอย่างฝรั่งเศสกับสเปน2ที่เนี่ยฝรั่งเศสให้อัตราดอกเบี้ยอยู่ที่15สเปนให้8นะครับมันจะเกิดจากการที่คนกู้เงินจากสเปนไปฝากฝรั่งเศสแน่นอนนะครับดังนั้นเขาเลยห้ามกำหนดนโยบายการเงินเองทุกอย่างจะต้องเหมือนกันหมดนั่นเองครับหรืออย่างจีนนะครับเขาก็มีนโยบายอัตราแลกเปลี่ยนแบบคงที่แต่ว่าถ้าจะบอกว่าคงที่เนี่ยจริงๆก็อาจจะไม่ถูกซะทีเดียวครับเพราะว่าตอนนี้เขาใช้ลอยตัวแบบมีการควบคุมนะแล้วก็อีกเรื่องนึงที่เขาใช้คู่กันตอนนี้ครับก็คือการกำหนดนโยบายการเงินแบบเสรีนั่นเองครับจีนจะมีการขึ้นลงอัตราดอกเบี้ยได้อย่างเสรีเลยนะครับแต่สิ่งหนึ่งที่คนที่ไปลงทุนในจีนหรือใครที่เคยเป็นนักลงทุนที่อยากเอาเงินเข้าไปลงทุนในจีนเนี่ยจะรู้เลยนะครับก็คือเขาไม่เปิดให้เงินเข้าออกแบบเสรีนั่นเองครับจะเข้าจะออกทีนี้เรื่องเยอะมากๆเงินจะออกก็ยากเงินจะเข้าก็ยากนะครับหรือว่าอย่างส่วนใหญ่ของประเทศในโลกตอนนี้นะครับก็จะมีการทำให้นโยบายการเงินเสรีนะครับแล้วก็เปิดให้เงินเข้าออกแบบเสรีด้วยแต่อัตราแลกเปลี่ยนต้องเป็นแบบลอยตัวให้มันเป็น stabilizer ปรับขึ้นลงตามความเหมาะสมด้วยนั่นเองครับเพราะถ้าเกิดคงที่ไว้ก็จะย้อนรอยปี 40 เหมือนตอนที่ประเทศไทยเราเป็นนั่นเองครับนั่นแหละครับพอเราทำ3สิ่งที่มันไม่ควรทำพร้อมกันหรือที่เรียกว่า impossible trinity เนี่ยจอร์จ โซรอสนะครับนักลงทุนที่ทุบค่าเงินบาทที่ก่อนหน้านั้นเนี่ยเขาเคยทุบค่าเงินปอนด์มาแล้วนะครับเขาก็เลยมาโจมตีค่าเงินก็คือไปเหมาค่าเงินบาทแล้วก็มาเทขายในประเทศจนเงินดอลลาร์หมดคลังนะครับจนสุดท้ายเนี่ยทางธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับก็ต้องประกาศรอยตัวค่าเงินนะครับเพราะว่าไม่สามารถตรึงราคาไว้ที่25 บาทเท่ากับ1ดอลลาร์ได้วันนั้นผมจำได้ดีเลยครับก็คือวันที่2 กรกฎาคม 2540นะครับประเทศไทยประกาศรอยตัวค่าเงินนะครับจาก25 บาทเท่ากับ1ดอลลาร์กลายเป็น56 บาทเท่ากับ1ดอลลาร์ในช่วงข้ามคืนเลยครับซึ่งถ้าเกิดถามว่าเรื่องนี้มันแรงขนาดไหนในช่วงเวลานั้นนะครับทุกคนลองจินตนาการนะครับว่าเราไปยืมเงิน1 ล้านดอลลาร์จากนอกประเทศเข้ามานะครับแลกมันเป็นเงินบาทได้25 ล้านบาทแต่เวลามันลอยตัวค่าเงินจาก25เป็น56ถูกไหมครับเราจะต้องหาเงิน56 ล้านบาทเพื่อคอนเวิร์ตเงินกลับไปเพื่อคืนเงิน1 ล้านดอลลาร์ให้กับเขานะครับแล้วทุกคนลองคิดดูนะครับอยู่ดีตื่นมาหนี้พุ่งเป็น2 เท่านะครับใครจะหาคืนได้ถูกไหมครับนั่นแหละครับมันเลยทำให้หลายๆคนธุรกิจหลายๆที่ธนาคารหลายๆที่เข้าสู่สภาวะล้มละลายในชั่วข้ามคืนเลยครับ
ซึ่งถ้าเกิดเรามองย้อนอดีตไปนะครับเหตุผลที่เราถูกโจมตีค่าเงินเนี่ยก็เป็นเพราะว่าเราหละหลวมเรื่องของการเงินนั่นเองครับทั้งหมดนี่แหละครับเลยเป็นสาเหตุว่าทำไมธนาคารแห่งประเทศไทยของเราณตอนนี้นะครับถึงยกการ์ดสูงอยู่ตลอดเวลาเลยนะครับถ้าเกิดไปเปรียบเทียบกับระบบการเงินทั่วโลกนะครับระบบการเงินของไทยตอนนี้แข็งแกร่งอันดับต้นๆของโลกเลยนะครับทุกคนนั่นก็เลยเป็นเหตุผลมาจนถึงปัจจุบันเลยครับว่าทำไมณปัจจุบันตอนนี้ทางธนาคารแห่งประเทศไทยยังไม่อนุญาตหรือไม่อนุมัติให้มีใบอนุญาตประกอบโบรกเกอร์ซื้อขายเงินตราต่างประเทศในประเทศไทยเลยครับเพราะว่าต้นเหตุเราถูกโจมตีค่าเงินและการเปิดโบรกเกอร์ให้สามารถมีนักทุนซื้อขายค่าเงินได้มันก็เป็นปัจจัยเสี่ยงกับค่าเงินบาทของเรานั่นเองครับพอเป็นแบบนี้ครับสำหรับใครที่อยากซื้อขายเงินตราต่างประเทศหรือว่าอยากจะเก็งกำไรในค่าเงินต่างๆเนี่ยก็ต้องไปใช้โบรกเกอร์ที่ต่างประเทศเอาซึ่งถ้าเกิดถามว่าในไทยเรามีให้บริการหรือเปล่าในตลาดหลักทรัพย์เราในตลาดทีเฟกนะครับก็มีคู่เทรดค่าเงินเหมือนกันนะครับแต่ว่าคู่เทรดค่อนข้างน้อยแล้วก็มีเวลาเปิดปิดสำหรับใครที่เป็นนักเทรดเนี่ยจะรู้เลยนะครับว่ามันค่อนข้างลำบากมากๆเพราะว่าช่วงที่ตลาดเราปิดก็คือเป็นเวลาตื่นของฝั่งยุโรปฝั่งอเมริกาเขานะครับและนอกจากนี้นะครับการเลือกเลเวลเลทต่างๆเนี่ยก็ยังไม่สามารถทำได้เพราะว่าสัญญาที่อยู่ในทีเฟกเนี่ยเป็นสัญญาแบบสำเร็จรูปเราไม่สามารถเลือกเลเวลเลทด้วยตัวเองได้ด้วยครับซึ่งถ้าเกิดจะสรุปแบบง่ายๆเลยตอนนี้ของที่เรามีในประเทศไทยเราครับมันไม่สะดวกแล้วก็ไม่เหมาะสมสำหรับการเทรดค่าเงินนั่นเองครับซึ่งผมเชื่อนะครับว่าตอนนี้ก็มีนักลงทุนนักเทรดหลายๆคนเนี่ยถ้าใครอยากทำกำไรจากตลาดค่าเงินนะครับก็ต้องออกไปใช้โบรกเกอร์ต่างประเทศกันแน่นอนครับซึ่งบอกกับทุกคนนะครับมันสามารถทำได้แม้ว่าจะไม่มีกฎหมายรองรับนะครับแต่ก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิดกฎหมายใดๆแต่ว่าปัญหาหรือว่าความเสี่ยงมันก็จะเกิดกับตัวผู้ลงทุนเองนะครับว่าในกรณีที่สมมติว่าโบรกเกอร์เกิดปิดหรือว่าชิ่งหนีเงินปิดหายไปเนี่ยแล้วเราถอนเงินไม่ได้ใดๆก็ตามเนี่ยหรือว่าเกิดการโกงขึ้นมาเนี่ยเราจะต้องเป็นผู้รับความเสี่ยงจะไม่มีหน่วยงานภาครัฐใดๆไปตามเงินไปคืนไปเอาเงินมาคืนให้กับเรานะครับดังนั้นนะครับถ้าเกิดใครอยากกระโดดเข้าสู่ตลาดซื้อขายเงินตราต่างประเทศนะครับผมแนะนำเลยนะครับว่าให้เลือกเปิดบัญชีกับโบรกเกอร์ที่ได้รับความนิยมหรือว่าได้รับอนุญาตจากต่างประเทศนะครับหรือว่าไปถามหมู่นักเทรดด้วยกันก็ได้ครับว่าเขาใช้โบรกเกอร์อะไรกันที่มันเบิกถอนเงินสะดวกน่าใช้นะครับก็ไปใช้อันนั้นได้เช่นกันครับหรือถ้าเกิดใครสนใจนะครับก็ดูแพลตฟอร์มโบรกเกอร์ชั้นนำอย่าง XM ก็ได้นะครับซึ่งทาง XM นะครับเขาเปิดให้บริการมาตั้งแต่ปี 2009 มีลูกค้ามากกว่า10 ล้านคนใน 190 ประเทศมีรางวัลเพียบมีใบอนุญาตจากหลากหลายประเทศเลยครับแถมยังมีสินค้าให้เลือกเทรดมากมายกว่า55 คู่เทรดแถมยังมี CFD อีกเป็นพันรูปแบบสัญญาให้เราเลือกลงทุนเลยครับรับรองเลยครับว่าไม่พลาดโอกาสการลงทุนแน่นอนครับซึ่งทาง XM นะครับยังมาพร้อมกับระบบดูแลลูกค้าที่ค่อนข้างดีเลยครับมีรองรับมากกว่า30 ภาษาซึ่งแน่นอนครับว่ามีภาษาไทยด้วยครับซึ่งทาง XM นะครับก็จะมีทีมงานตอบไลฟ์แชทให้กับเราเนี่ยตลอด24 ชั่วโมงเลยนะครับนอกจากนี้นะครับทาง XM เนี่ยเขายังมีศูนย์เรียนรู้การเทรดนะครับมีทั้งเป็นแบบวิดีโอมีทั้งเป็นแบบห้องสดหรือว่าจะเป็นบทวิจัยจากผู้เชี่ยวชาญต่างๆบทวิเคราะห์หรือว่าเครื่องมือการซื้อขายเนี่ยเขาก็มีให้ใช้แบบฟรีๆเลยครับหรือถ้าใครยังไม่มั่นใจทาง XM เนี่ยก็ยังมีระบบ XM Copy Trading ครับที่ให้เราสามารถเทรดได้แบบมืออาชีพเลยง่ายๆก็คือเห็นใครเทรดเก่งเราไปลอกระบบเขาแล้วก็เทรดตามได้เลยครับหรือถ้าเกิดคิดว่ากลยุทธ์การเทรดเราก็ไม่เป็น2รองใครเหมือนกันเนี่ยเราก็สามารถแบ่งปันกลยุทธ์การเทรดของเราได้เรายังได้รับกำไรส่วนแบ่งนะครับ 50% จากกำไรที่สามารถทำได้ด้วยนะครับส่วนเรื่องการเอาเงินเข้าออกก็ง่ายมากๆครับทำผ่านอินเทอร์เน็ตได้ผ่านโมบายแบงกิ้งของไทยได้เลยนะครับหรือว่าจะตัดผ่านบัตรเครดิตเนี่ยก็ไม่มีค่าธรรมเนียมในการฝากด้วยนะครับตัดได้ตลอดเวลาเลยและเพื่อเพิ่มความสะดวกสบายเข้าไปอีกนะครับทาง XM ตอนนี้เนี่ยเขายังมีแอปพลิเคชันด้วยนะครับ XM Mobile App Trade ที่สามารถให้เราสามารถซื้อขายได้ทุกที่ตลอดเวลาเลยครับและตอนนี้เขายังมีโปรโมชั่นสำหรับคนที่เปิดบัญชีใหม่ด้วยนะครับก็คือให้เงินไปฟรีๆเลย$30เราจะเอาไปลองเทรดไปทดลองระบบอะไรก็สามารถทำได้เลยครับสำหรับใครที่สนใจคลิกลิงก์ใต้แคปชั่นได้เลยครับหรือถ้าอยากศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไปที่เว็บไซต์ xm.com เลยครับหรือสามารถติดตามข่าวสารได้ที่โซเชียลมีเดียของ XM Broker ทุกๆแพลตฟอร์มครับตอนนี้ผมโน้ตตัวโตๆไว้เลยนะครับสำหรับใครที่อยากเข้าไปลงทุนเข้าไปเทรดในตลาดซื้อขายอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยอัตราแลกเปลี่ยนพวกนี้นะครับมีความเสี่ยงที่ค่อนข้างสูงอยากให้ทุกคนศึกษาข้อมูลศึกษาความเสี่ยงให้ดีก่อนเข้าไปลงทุนทุกครั้งนะครับทั้งหมดนี้แหละครับก็เป็นเรื่องราวตอนวิกฤตปี 40 ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับที่เป็นรากฐานให้ระบบการเงินของประเทศไทยเราแข็งแกร่งมาจนถึงทุกวันนี้เลยสุดท้ายนะครับถ้าใครมองว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์อยากให้กดไลค์กดแชร์ Money Buffalo ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารทางด้านการเงินดีๆแบบนี้ครับ